สวัสดีครับวันนี้กลับเข้ามากันในฟาร์มอีกครั้งนะฮะก็วันนี้จะมาอัปเดตนะฮะตัวเล้าสังกะสีเก่าเนาะจากที่ผมทำไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับลงไปแล้วก็ห่างไปเป็นอาทิตย์เลยนะ2 อาทิตย์ได้มั้งเนี่ยที่ผมเพิ่งมาอัพใหม่อีกครั้งนะครับก็ผมทำการพ่นสีด้วยนะครับคือตอนแรกถ้าไม่พ่นสีมันจะออกประมาณวินเทจนะจริงๆผมชอบนะผมอยากให้อยู่ในแบบไม่พ่นสีด้วยซ้ำนะผมว่ามันดูสวยดีแต่เพียงว่าผมกลัวอายุการใช้งานจะไม่ยาวนานนะครับเนี่ยถ้าแบบไม่พ่นสีจะออกมาประมาณนี้นะครับแต่ถ้าพ่นสีแล้วเนาะก็จะออกมาประมาณนี้นะผมข้างในพ่นเป็นสีที่ผมใช้กับเหล็กชุบนะครับเหล็กซิงค์เนาะมันจะได้ดูเป็นสีเดียวกันนะครับเวลาเรามีรอยเชื่อมมีอะไรก็คืองานเดียวเก็บไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันนี้เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะแล้วก็ไปพักเที่ยงกันวันนี้ผมก็เลยมาถ่ายให้ชมนะครับเพิ่งเสร็จไปก็คืออีก2ล็อกนะครับเนี่ยฮะ2ล็อกนะครับ3 เมตรกว้าง1.50 เมตรนะครับเนี่ยความยาว3 เมตรแล้วก็ความกว้าง1.50 เมตรนี่เพิ่งเสร็จไปอีก2ล็อกเดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับประมาณนี้นะฮะก็คือเล้าไก่จากสังกะสีเก่าเนาะสังกะสีเก่ามือ2นะครับแล้วก็คอนนอนก็เป็นนี้นะฮะพาดด้วยราวเหล็กยาวไปเลยนะครับเชื่อมต่อกันทั้งหมดนะราวเหล็กยาวเชื่อมต่อกันทั้งหมดแล้วเราก็ไปซื้อพาเลทเก่านะครับแล้วก็มาแงะเอาไม้แล้วก็มายิงเป็นคอนนอนนะฮะประมาณนี้นะฮะด้านในลงทรายไปแล้วนะครับเอาทรายใหม่มาลงไปแล้วเหลือเก็บกวาดเศษหญ้านิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะที่ผมทำไว้นะตอนนี้เสร็จไปทั้งหมด4ล็อกนะครับของวัสดุก็อาจจะง่ายๆหน่อยนะตัวนี้ก็ตัวละ12 บาทนะครับอันนี้อันละ10 บาทก็ทุกอย่างซื้อที่ DIY นะครับด้านนอกผมพ่นเป็นสีดำนะครับผมว่าพอใช้ได้นะแต่ไม่มั่นใจในเรื่องความร้อนในช่วงเมษาว่าเขาจะร้อนแค่ไหนนะครับอุณหภูมิจะขนาดไหนแต่ที่ผมเริ่มทำที่เลือกสถานที่ทำก็คือใต้ต้นไม้นะที่เรามาปลูกต้นตะขบทิ้งไว้เมื่อปีหรือ2 ปีที่แล้วโดยประมาณนะครับน่าจะปีกว่าหรือ2 ปีเนาะปลูกต้นตะขบไว้แล้วก็มาเริ่มทำนะส่วนวัสดุนะครับผมใช้สังกะสีชุดแรกเลยนะครับทั้งหมดไป9218 1,800สังกะสีทั้งหมดนะแล้วก็มาเติมชุด2ไปอีกประมาณ 200-300อ่ะก็อาจจะหมดประมาณ 2,000 เนาะสังกะสีนะครับทั้งหมดนี้นะครับราวๆ 2,000 หรือไม่เกิน 2,500 2,000 นิดๆเองนะ 2,000 2,100 2,200 โดยประมาณนะครับเฉพาะสังกะสีเนี่ยมือ2ที่ผมซื้อมานะครับเนี่ยก็ยังเหลืออยู่นะนี่ส่วนตะข่ายใช้เป็นตะข่ายที่สั่งออนไลน์นะครับเป็นตะข่ายสีดำตัวนี้เนาะผมคิดว่าน่าจะแข็งแรงกว่าตะข่ายเอ็นนะเมื่อก่อนผมก็ใช้ตะข่ายเอ็นนะครับก็เริ่มมาเปลี่ยนใช้เป็นตะข่ายดำตัวนี้นะครับ
แต่ละล็อตได้มาขนาดความหนาไม่เท่ากันนะครับขนาดว่าเราสั่งร้านเดียวกันนะก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆความหนาที่เป็นมาตรฐานจริงๆเขาหนาขนาดไหนนะครับล็อตแรกได้มานี่คือหนาเลยหนาแข็งเลยล็อต2จะนิ่มอ่อนหน่อยนะครับแต่ก็ใช้งานได้ครับแล้วก็ส่วน2ล็อกนูนเนาะผมไปจับตัวเมียที่วิ่งตามเนี่ยผมไล่จับทั้งหมดนะที่เขาไม่ค่อยยอมอยู่เล้าแล้วนะครับผมเลยจับมาใส่นี้นะก็อยู่ได้เลยนะครับแต่ว่าเริ่มเห็นข้อเสียแล้วจับมาอยู่ได้2อาทิตย์แล้วนะก็ตั้งแต่ที่ผมทำเสร็จเนาะอันนี้มันคือชุดใหม่นะครับก็คือข้อเสียพอเขาได้อยู่พื้นที่ปล่อยพื้นที่ปล่อยอิสระวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยพอจับเข้าเล้าเขากินขนกันนะเขาจิกขนกันกินนะครับทั้งที่เราก็ให้ทั้งอาหารให้ทั้งหญ้าแล้วก็ให้ทั้งผักนะครับผักจากตลาดที่ว่าเป็นผักเข่งที่เขาปอกเปลือกออกพวกกระหล่ำพวกอะไรพวกนี้นะครับเขาให้มาเราก็มาล้างน้ำแช่น้ำแล้วเราก็มาปั่นให้กินนะครับก็ยังกินขนกันนะรวมถึงเราให้พวกแหน่ด้วยนะแหน่พวกนี้นะครับเราก็ให้ทีเป็นกำมังเลยนะเช้า1กำมังเย็น1กำมังให้ทุกวันนะแต่ก็ยังมีอาการกินขนกันนะครับเนี่ยผมก็ให้ไว้อย่างเงี้ยนะผมคาดเดาว่าเกิดจากการเครียดที่ว่าได้จับมาอยู่ในเล้านะครับแต่เราต้องควบคุมนะเดี๋ยวเราจะต้องคัดอีกทีนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจก็มีแบ่งนะครับแบ่งทั้งหมดนะฮะนี่แล้วก็ผมแยกจากด้านหลังด้วยนะพาไปชมด้านหลังได้เลยช่วงนี้อัปเดตแบบผ่านๆนะครับเพราะว่าช่องติดเขาเรียกอะไรนะติดเขาเรียกติดอะไรนะทำไมผมลืมคำพูดติดโทษค่าโทษนึกไม่ออกติดค่าโทษนะฮะก็เลยขออนุญาตผ่านๆก่อนเพื่อป้องกันคลิปติดเหลืองหรือติดแดงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวช่องจะถูกปิดนะครับนี่นะฮะจากเล้านี้ที่ผมเป็นเล้าปล่อยนะครับคราวนี้เขาบินออกเนื่องจากพอเขาเริ่มโตมาเขาปีนต้นไม้บินออกนะครับเนี่ยผมก็เลยจับตัวเมียออกเนาะทีนี้ในนี้ก็จะเหลือตัวผู้ซะส่วนใหญ่เลยนะครับเหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วก็ตัวเมียที่จับไม่ได้อีกสัก 2-3 ตัวนะครับแล้วนี้ก็เลยจะเหลือประมาณนี้นะแล้วก็ผมลงทรายเพิ่มด้วยนะครับพอดีผมไปเอาทรายมาลงล็อกเมื่อกี้ผมก็เลยเอามาลงในนี้เพิ่มด้วยหมดฝนไปแล้วเนาะลงทรายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับน้องห่านติดคนนะครับถ้าทำงานก็ต้องเก็บเขาเข้าเล้าไว้ก่อนนะส่วนเราเนี่ยเรายังไม่ได้จับนะก็ต้องเดี๋ยวมาคัดตัวเมียออกอีกนะครับในนี้ถ้าได้สนใจตัวเมียนะครับแม่พันธุ์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับตามไลน์ที่ผมขึ้นไว้ในคลิปเลยนะฮะเข้าไปดูข้างในสักนิดนี่ก็ลงทรายเพิ่มนิดหน่อยนะครับยังลงได้แค่รถเดียวเดี๋ยวจะลงเพิ่มนะฮะนี่ตัวเมียมีเยอะเลยตัวผู้ก็แบ่งนะครับผู้หนุ่มก็ท่านใดสนใจทักมาได้นะฮะตัวผู้หนุ่มก็แอดไลน์เข้ามานะครับเดี๋ยวเราพูดคุยหรือว่าส่งรูปส่งอะไรให้ดูกันทางไลน์เนาะประมาณนี้นะฮะวันนี้มาอัปเดตทำเล้าด้านนู้นเนาะก็ค่อยๆทำเพิ่มนะครับทำวันละนิดวันละหน่อยบางวันก็ไม่ได้ทำนะครับอยู่ที่ความว่าง อยู่ที่ช่วงของงานด้วยนะครับว่าว่างสะดวกทำไหมนะฮะเพราะว่าบางทีก็มีงานหลายที่นะฮะว่าน้องเขายังทำเองไม่ได้เนาะเราก็ต้องเข้ามาคุมมาดูนะบางอย่างน้องเขาอาจจะยังไม่ถนัดหรือยังไม่เคยทำเราก็ต้องเข้ามาคอยพาทำนะครับก็เลยงานต้องช้าเพราะต้องต้องคอยเราด้วยประมาณนี้นะฮะท่านใดก็จะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับว่าควรจะปรับเปลี่ยนยังไงหรือเพิ่มเติมยังไงนะครับเนี่ยลงทรายไปได้พักเดียวเองนะครับทรายหายหมดละเริ่มกลายเป็นดินละเนื่องจากเขาโดนน้ำด้วยเนาะยังไม่ได้เก็บเครื่องมือเลยเดี๋ยวเริ่มทยอยเก็บของแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะต่อไปอีกนะเนี่ยที่ตั้งใจจะต่อไปอีก
เมื่อกี้ไปดูแล้วน่าได้อีก4ล็อกนะครับเนี่ยจากที่เสาที่เราตั้งไว้นะครับเรามาดูแล้วได้อีก4ล็อก1 2 3 4 4ล็อกพอดีนะครับแล้วก็มันจะต้องเอียงมาด้านนี้ได้อีก1 2 3 4อีก4ล็อกรวมอีก8ล็อกมาทางนี้อีก90ก็อีกประมาณ10 ถึง 11ล็อกนะครับถ้ารวมทั้งหมดอ้อมมาถึงต้นไม้ต้นไผ่กอไผ่กอนี้นะครับแล้วก็จะเว้นมาตรงนี้เพราะติดกอไผ่แล้วได้อีก1ล็อก2ล็อก3ล็อก4ล็อก5ล็อกเนาะเดี๋ยวค่อยๆทำทีละนิดนะฮะมันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้เงินทุนด้วยเนาะค่อยๆขยับก็โอเคนะฮะคลิปนี้มาอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ